ลิงตัวใหม่นะคะ ตัวนี้ เป็นลิงรุ่นแพงนะคะทำได้เหมือนของแท้ในใบข้างในเนี้ยค่ะมันจะมีไกด์ไลน์วิธีการเล่นอยู่ข้างในนะคะปึ๊บนี่ปึ๊บแกะออกมานี่ลิงตัวน้อยหัวฟูปึ๊บสวิตช์ด้านหลังนะคะเป็นปุ่มเปิดปิดนี่ดูตัวนี้สวยไหมสวยไหมเปิดแล้วนะมันทำอะไรได้บ้างดูตามนี้นะคะสวมใส่นิ้วฮัลโหลเขาพูดได้นะคะเป่าเขาขยับค่ะนี่ปุ๊บเขานอนได้ปุ๊บเขย่าเขาอารมณ์ดีเขย่ามีเสียงนะคะเขาหลับปุ๊บถ้าอยากให้เขาเลออันนี้ตัวแพงนะคะที่เข้ามาที่ลูกค้าถามกันเยอะๆมาแล้วนะคะทำได้เหมือนของแท้นะคะขอบคุณค่ะ